อาทิตย์ขึ้นแล้วนะ ตอนนี้คือแสงสวยมากเลยค่ะธรรมชาติมันแบบว่าโคตรยิ่งใหญ่เลยดูสิมีลมเอื่อยๆด้วยอ่ะเพื่อนๆตื่นกันหรือยังคะตอนนี้7 โมงพอดีเลยวันนี้ไม่มีเน็ตนะเราก็เลยเรคคอร์ดไว้ก่อนค่ะเผื่อว่าถ้าเราลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยเราก็จะได้อัปโหลดให้เพื่อนๆดูค่ะขึ้นมาข้างบนนี้ไม่มีไฟฟ้านะคะเราใช้โซล่าร์ไฟทั้งคืนเลยค่ะ